รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดลำพูนประจำเดือนตุลาคม 2566 เศรษฐกิจจังหวัดลำพูนขยายตัวที่ร้อยละ 8.1 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนจากเศรษฐกิจด้านอุปทานที่ขยายตัวร้อยละ 9.9 จากดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมที่ขยายตัวร้อยละ 29.0 โดยสะท้อนจากการขยายตัวของปริมาณการผลิตภาคปศุสัตว์เป็นสำคัญ โดยในเดือนนี้มีปริมาณผลผลิตสุกรขยายตัวถึงร้อยละ 113.9 และปริมาณผลผลิตน้ำนมดิบที่ขยายตัวถึงร้อยละ 7.1 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ดัชนีผลผลิตภาคบริการขยายตัวร้อยละ 6.6 โดยสะท้อนจากผลการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรมและภัตตาคารและปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคบริการที่ขยายตัวร้อยละ 97.9 และ 3.4 ตามลำดับสำหรับการท่องเที่ยวจังหวัดลำพูนในเดือนตุลาคม 2566 มีจำนวนผู้มาเยือนจังหวัดลำพูนทั้งสิ้น 114,440 คนขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ 10.9 และมีรายได้จากผู้มาเยี่ยมเยือนในเดือนนี้เพิ่มขึ้นถึง 154.5 ล้านบาท โดยขยายตัวคิดเป็นร้อยละ 25.4 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ 0.4 สะท้อนจากทุนจดทะเบียนของโรงงานอุตสาหกรรมที่ขยายตัวร้อยละ 5.9 และมีสัญญาณที่ดีจากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมที่ฟื้นตัวกลับมาอยู่ในระดับคงตัวเท่ากับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อนหลังจากที่หดตัวอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ไตรมาสที่ 1 เศรษฐกิจด้านอุปสงค์ขยายตัวร้อยละ 1.8 สะท้อนจากดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ 10.0 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนจากการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำและงบประมาณรายจ่ายลงทุนในเดือนนี้ที่ขยายตัวร้อยละ 8.9 และ 15.9 ตามลำดับดัชนีการลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 0.5 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนจากการขยายตัวของพื้นที่ได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างรวมที่ขยายตัวดีอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในประเภทพื้นที่อยู่อาศัยและเพื่อการพาณิชย์ตามการขยายตัวของพื้นที่เขตอุตสาหกรรมเป็นสำคัญสอดคล้องกับสินเชื่อเพื่อการลงทุนในเดือนนี้ที่ขยายตัวร้อยละ 0.6 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนดัชนีการบริโภคภาคเอกชนหดตัวร้อยละ -9.7 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนสะท้อนจากการลดลงของจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลและจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ซึ่งหดตัวร้อยละ -39.1 และ -21.1 ตามลำดับจากปัจจัยด้านทิศทางดอกเบี้ยที่ยังคงอยู่ในระดับสูงทำให้ประชาชนรายย่อยและภาคครัวเรือนมีความระมัดระวังในการก่อหนี้รายได้เกษตรกรในจังหวัดลำพูนขยายตัวที่ร้อยละ 38.6 จากดัชนีราคาผลผลิตภาคเกษตรกรรมที่ขยายตัวร้อยละ 29.0 เป็นสำคัญขณะที่ด้านราคายังคงขยายตัวดีต่อเนื่องโดยในเดือนนี้ขยายตัวที่ร้อยละ 7.4 ตามอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นทั้งในภาคเกษตรและปศุสัตว์ด้านการเงินสภาพคล่องในระบบสถาบันการเงินมีปริมาณเงินฝากรวมสูงกว่าปริมาณสินเชื่อรวมโดยปริมาณเงินฝากรวมขยายตัวที่ร้อยละ 3.4 ในขณะที่ด้านปริมาณสินเชื่อรวมขยายตัวที่ร้อยละ 0.6 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของจังหวัดลำพูนในเดือนตุลาคม 2566 อัตราเงินเฟ้อของจังหวัดอยู่ในระดับคงตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนโดยเฉลี่ยแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงด้านการจ้างงานจังหวัดลำพูนภาพรวมทยอยฟื้นตัวตามกิจกรรมทางเศรษฐกิจภายในประเทศโดยในเดือนนี้การจ้างงานขยายตัวอยู่ที่อัตราร้อยละ 3.1